สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ของจิงเบบี้จิงโกะนะคะวันนี้จิงกลับมาพร้อมกับคลิปแต่งหน้าลุคใหม่นะคะซึ่งลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่จิงชอบมากเพราะว่าน้องนิ่งๆสวยมากซึ่งลุคที่จิงใช้เป็นเรฟในการแต่งอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นลุคนี้นะคะเป็นลุคที่น้องโปรโมทเพลง Spicy แล้วก็มีความแบบว่าปัดบลัชให้ดูเป็น Sun Kiss ผ้าจมูกงี้แล้วก็ผมจะดูแบบมี texture มี volume ซึ่งจิงก็ทำตามช่างเขาไม่ได้แต่ว่าเป็นลุคที่น่ารักมากจะแต่งไปเที่ยวไปคาเฟ่ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างงี้ก็คือได้หมดเลยเพราะว่ามันแบบดูสดใสดูรับซัมเมอร์และเครื่องสำอางหลายๆชิ้นในลุคนี้เนี่ยจริงใช้เป็นแบรนด์เกาหลีที่เมคอัพอาร์ติสชื่อดังที่เกาหลีเขาเป็นคนทำนะคะก็คือแบรนด์ Bare and Bliss เป็นแบรนด์ของคุณจีน่าคิมที่เขาเคยแต่งหน้าให้ทั้ง Sista Tiara แล้วก็ Red Velvet เลยซึ่งเครื่องสำอางของเขาก็มากับคอนเซปต์ Joyful Clean Beauty นะคะเพราะว่าเครื่องสำอางเขาเนี่ยปราศจากสารอันตรายกว่า 2,000 ชนิดไม่มีพาราเบนแอลกอฮอล์มิเนอรัลออยล์เป็น vegan friendly แล้วก็ไม่ทดลองกับสัตว์เขาเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2021 นะคะแต่ว่าได้รับรางวัลเยอะมากทั้งจาก Vogue Beauty Allure แล้วก็ Glow Pick ในเกาหลีด้วยฉะนั้นไม่รอช้านะคะถ้าใครอยากแต่งลุคนี้เป็นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยมาพบกันในหน้าสดนะคะแล้วทุกคนดูพอจริงกลับมาเกาหลีทีไรผิวมันจะแย่ลงอะทุกคนฉะนั้นขอความเห็นใจด้วยเดี๋ยวจริงจะกลบรอยต่างๆให้ดูคือทุกคนจะให้ดูว่าเครื่องสำอางแบรนด์ Bliss จริงๆเขาแบบมีหลายอย่างมากนะคะแต่คืออันเนี้ยจริงยังไม่ได้ลองสักอย่างเลยนะคะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการแบบรีวิวแบบ first impression ด้วยฉะนั้นงานผิวเดี๋ยวจริงจะลองคูชั่นของเขาซึ่งตลับคูชั่นน่ารักมากเหมือนแบบตัวพีชปะคูชั่นอันนี้เขาส่งมาให้2สีเป็น001กับ002เดี๋ยวจริงจะลอง swatch ดูทุกคนอันนี้คือเบอร์1แล้วก็เบอร์2นะคะคือเขาไม่ได้ขาวเกินไปนะเบอร์1จะเป็นสีชื่อว่า porcelain แล้วก็เบอร์2เป็น Ivory Blossom Bud เหมือนเบอร์1จะมีความเหลืองกว่านิดนึงไหมนะแล้วก็เบอร์2เป็นแบบอมชมพูกว่าจริงคิดว่าจริงน่าจะใช้เป็นเบอร์2จริงคิดว่าโทนสีเขาค่อนข้างจะแมทช์กับสีผิวจริงนะคะคือผิวจริงมันจะมีความนิวทรัลที่แบบไม่ชมพูเกินไปแล้วก็ไม่ได้เหลืองขนาดนั้นพอทามาคือโอเคโทนแมทช์แต่ว่ามันอาจจะดูเข้มกว่าสีผิวจริงนิดนึงฉะนั้นจริงจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ช่วยเพิ่มความสว่างนิดนึงนะคะถ้าให้เลือกระหว่างรองพื้นที่แบบถูกโทนแต่ผิดเฉดสีกับรองพื้นที่ผิดโทนแต่ถูกเฉดสีอะจริงจะเลือกให้มันถูกโทนนะคะเพราะว่าเราสามารถแบบใช้คอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าในการแบบไฮไลท์หน้าอย่างนี้ได้แต่ถ้ามันผิดโทนไปเลยเช่นผิวจริงมันมีความชมพูแต่จริงเลือกรองพื้นที่เหลืองมากเนี้ยมันแก้ยากทุกคนเสร็จแล้วอันนี้เขามีแป้งมาด้วยเดี๋ยวจริงจะใช้นะคะเขาเป็นเบอร์01 Fairlight Petal ข้างในเป็นลายแบบดอกไม้แล้วก็มีพัฟอยู่ข้างล่างจริงๆพัฟอันนี้เขาเป็นแบบพัฟฟองน้ำเลยแต่ว่าวันนี้ผิวจริงค่อนข้างจะแห้งฉะนั้นจริงจะใช้เป็นแปรงในการลงนะคะแล้วก็สีแป้งเป็นแบบอย่างนี้อุ้ยเนื้อเบามากเลยอะโอ้โหอันนี้กลืนกับสีผิวจริงมากเวลาที่ใช้แป้งตลับเนี่ยถ้าใครอยากได้การปกปิดเยอะๆก็แนะนำให้ใช้พัฟกดๆแล้วก็แดบบนหน้านะคะแต่ว่าถ้าต้องการแบบความบางเบาเซตเมคอัพเบาๆอะไรเงี้ยก็ใช้แปรงได้แต่ถ้าอย่างตรงจมูกอย่างเงี้ยถ้าเราอยากให้มันช่วยเบลอรูขุมขนก็แนะนำให้ใช้พัฟนะคะบริเวณที่ควรเซตแป้งคือกรอบหน้าตรงที่ทาคอนซีลเลอร์ใต้ตาแล้วก็คิ้วนะคะเมคอัพมันจะได้ไม่หลุดแล้วจริงจะใช้พัฟลงบริเวณตรงจมูกนิดนึงนะคะให้มันเบลอรูขุมขนโอ้ทุกคนเห็นในกล้องปะคือแป้งเขามีความแมตต์นิดนึงนะคะมันแบบเบลอรูขุมขนทันทีสำหรับงานคิ้วเนี่ยจริงๆเขามีดินสอเขียนคิ้วนะคะแต่ว่าสีมันค่อนข้างจะเข้มไปสำหรับลุคนี้นะมันเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติแบบประมาณนี้ซึ่งลุคของหนิงหนิงปกติคิ้วเขาจะอ่อนกว่านี้นะคะฉะนั้นเดี๋ยวจริงจะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นจะลงสีนี้จะเห็นว่าสีขนคิ้วจริงค่อนข้างจะเข้มเดี๋ยวเราค่อยปัดมาสคาร่าคิ้วอีกทีนึงนะคะตอนนี้เราวาดคิ้วให้ได้ทรงก่อนปกติหนิงหนิงจะเขียนคิ้วอ่อนตลอดเพราะว่าน้องจะเน้นที่ eye makeup นะคะเสร็จแล้วจะปัดขนคิ้วด้วยมาสคาร่าคิ้วปกติคนจะเห็นว่าจริงปัดมาสคาร่าคิ้วก่อนแล้วค่อยเขียนคิ้วแต่ว่าอันนั้นคือจริงเขียนคิ้วด้วยแบบดินสอมันก็เลยสามารถเขียนหลังจากที่ปัดมาสคาร่าคิ้วได้แต่ว่าถ้าเราใช้แบบฝุ่นเขียนคิ้วเนี่ยเราควรเขียนก่อนแล้วค่อยใช้มาสคาร่าคิ้วเสร็จแล้วจะคอนทัวร์ดั้งนะคะแล้วก็คอนทัวร์กรอบหน้าด้วยแล้วเพื่อความคลีนของเมคอัพจริงจะใช้ไฮไลท์แบบแมตต์อย่างนี้นะคะลงบริเวณข้างจมูกแล้วก็ตรงบริเวณหัวตาอย่างนี้เสร็จแล้วจริงจะฉีด setting spray นะคะ
ราะว่าวันนี้จริงรู้สึกว่าผิวตัวเองค่อนข้างจะแห้งแล้วก็เดี๋ยวจริงจะใช้บลัชที่มันเป็นแบบลิควิดพอฉีดอันนี้ไปมันจะทำให้งานผิวเซ็ตตัวได้ดีเสร็จแล้วเดี๋ยวจริงจะลงบลัชนะคะจริงจะใช้เป็นแบบทิ้นอย่างนี้ลงก่อนอันนี้เนี่ยคือเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าพอเราแดบกระจายปุ๊บสีเขาก็จะแบบเบลอๆดูแบบละมุนอย่างนี้นะคะแล้วคือเนื้อนุ่มมากจริงๆอันนี้คือเป็นลิปแอนด์ชีคทินเลยแต่ว่าเดี๋ยวจริงจะใช้แค่ตรงแก้มการปัดบลัชของน้องนิ่งลุคนี้คือเขาจะปัดเป็นอย่างนี้นะคะเป็นแบบ Sun Kiss คือจะมีข้ามจมูกมีแบบหน้าแก้มแต่จะไม่เลยปลายจมูกคือจะเป็นรูป W เราก็จะค่อยๆลงไปนะคะอันนี้จริงจะลงให้เป็นเบสก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลงบลัชแบบฝุ่นทับด้วยตรงจมูกคือจะลงสูงนิดนึงนะคะใครมีลิปอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งตาเดี๋ยวจริงจะใช้พาเลต Clio ลูกรักอันนี้นะคะจะลงสีส้มอันนี้ก่อนสี Coral ก็จะลงไปทั่วเปลือกตาเลยจะลงข้างใต้ด้วยจากนั้นจะลงเป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะเราจะลงข้างในตรงนี้แล้วก็บริเวณถุงใต้ตาแล้วก็จะยืมกลิตเตอร์สีทองจากพาเลตนี้มาแต้มไปเบาๆพอเดี๋ยวจะเพิ่มความชมพูนิดนึงนะคะเดี๋ยวจริงจะใช้อายไลเนอร์แบบปากกาสีน้ำตาลกรีดเส้นอายไลเนอร์ก่อนประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วจริงจะเพิ่มความเข้มด้วยการแต้มอายไลเนอร์สีดำบริเวณโคนขนตานะคะแต่ว่าจริงจะใช้เป็นแปรงอายไลเนอร์กับมาสคาร่าแทนการใช้อายไลเนอร์แบบเจลอันนี้คือข้างที่มีแค่อายไลเนอร์สีน้ำตาลไม่ได้ถมโคนขนตาแล้วก็อันนี้ข้างที่ถมโคนขนตานะคะมันจะมีความชัดขึ้นจะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็จริงจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มแบบนี้ลงบริเวณตรงนี้นะคะเพื่อเป็นการเปิดตาให้มันดูโตขึ้นเสร็จแล้วจะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะลงเหนือโคนขนตาเมื่อกี้เสร็จแล้วจะดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันเลยจริงๆคิดว่าน้องก็น่าจะติดขนตาปลอมด้วยแบบขนตาปลอมเป็นเส้นแยกๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าน้องไม่ได้เน้นงานขนตาแบบเหมือนตุ๊กตาขนาดนั้นฉะนั้นจริงคิดว่าขนตาธรรมชาติของจริงก็น่าจะเพียงพออยู่อันนี้เดี๋ยวจริงจะลองใช้มาสคาร่าของ Bare and Bliss นะคะจริงตัดสินใจว่าจริงจะใช้เหมือนเป็นไฮไลท์เตอร์สีชมพูตรงนี้นิดนึงแล้วก็จะปัดขนตาล่างนะคะเราจะเน้นบริเวณขนตาล่างตรงกลางมากกว่านะคะเพราะว่าตามันจะได้ดูกลมเสร็จแล้วจึงจะปัดบลัชที่มีความแบบ coral นิดนึงนะคะเป็นสีนี้นะคะมันจะมีความส้มกว่านิดนึงสำหรับงานปากจึงจะใช้เป็น Bare and Bliss
Peach Makes Perfect Lip Tint นะคะเขาเป็นลิปทินเนื้อฉ่ำวาวหอมกลิ่นพีชมีโจโจบาออยล์น้ำมันอัลมอนด์แล้วก็น้ำมันเมล็ดมิโดโฟมจากอเมริกาช่วยบำรุงให้ริมฝีปากนุ่มชุ่มชื้นแก้ปากดำคล้ำด้วยอันนี้เนี่ยเขาจะมี6สีอยู่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวจิงจะสวอชให้ดูเขามี Color Pop Formula ทำให้เม็ดสีชัดเนื้อฉ่ำวาวแล้วก็มี Stain Lock Technology ที่จะทำให้สีติดทนนาน12ชั่วโมงเลยเบอร์ 1 Paradise Found จะเป็นสีชมพูแดงที่ดูสดใสแบบธรรมชาติทาแล้วริมฝีปากดูสุขภาพดีเป็นหนึ่งในสีที่เขาขายดีที่สุดเลยน่ารักตะมุตะมิสุดๆถ้าใครชอบทิ้นสีสดเบอร์ 2 Pretty Please ก็เป็นทิ้นโทนแดงอมชมพูที่สีสวยมากๆมีความขับผิวทาเต็มปากก็ดูสดใสรับซัมเมอร์สุดๆส่วนใครที่ชอบทิ้นสีแดงเชอร์รี่สวยๆแนะนำเป็นเบอร์ 3 Take Change อันนี้เขาจะเป็นสีแดงเชอร์รี่ที่มีความวอร์มโทนนะคะใครที่ทาสีแดงชมพูไม่เข้าแนะนำเป็นเบอร์นี้เลยอีกสีหนึ่งที่ขายดีคือเบอร์ 4 Never Settle นะคะเขาจะเป็นโทนแดงอมม่วงนิดๆเป็น reddish plum ที่ดูไม่แก่ใครที่ชอบทิ้นน้ำสีที่ deep ลงมาหน่อยก็แนะนำเป็นสีนี้เลยต่อมาเบอร์ 5 Good Vibes เขาจะเป็นสีนูดไปทางแดงน้ำตาลน่ารักมากเบอร์นี้เขาเพิ่งมาใหม่นะคะทาแล้วดูธรรมชาติเหมือนคนมีริมฝีปากสุขภาพดีตั้งแต่เกิดใครไม่อยากทาสีสดแนะนำเบอร์นี้เลยสุดท้ายเบอร์ 6 Brave Enough อันนี้ก็เป็นอีกสีที่เขาเพิ่งออกมานะคะจะเป็นสี soft rosy pink ดูคุณหนูคุณใจสีชมพูเขาดูอ่อนกำลังพอดีนะคะทาแล้วดูหวานสุดๆส่วนตัวนี้คิดว่าทินเขาสีชัดฉ่ำวาวสวยมากจริงๆทุกคนแล้วโทนสีสวยมากทาในชีวิตจริงได้มีตั้งแต่โทนอ่อนไปยันโทนเข้มสวยทุกสีเลยสำหรับลุคนี้เดี๋ยวจิงจะลงเป็นเบอร์ 3โอเคเดี๋ยวจิงขออนุญาตไปเปลี่ยนคอนแทคเลนส์เปลี่ยนชุดทำผมแล้วเดี๋ยวกลับมานะคะโอเคแล้วนี่ก็เป็น finish look นะคะจิงก็ทำผมงูปลาของจิงเพราะว่าจิงทำผมไม่เก่งอะแบบถ้าให้ทำผมแบบยกโคนขนาดนั้นผมดูมี texture ขนาดนั้นคือทำไม่ได้นี่ก็ทำเท่าที่ทำได้แต่เมคอัพก็จะประมาณนี้นะคะจริงๆในกล้องเนี้ยในกล้อง DSLR มันดูแบบอ่อนกว่าชีวิตจริงมากแต่จริงก็น่าจะขึ้นฟุตเทจจากใน iPhone ให้ดูแล้วเนาะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะแต่งตามกันได้นะคะมันเป็นโทนการแต่งหน้าสไตล์การแต่งหน้าที่น่ารักมากๆแล้วก็ถ้าใครสนใจเครื่องสำอางของ Bare and Bliss ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Official Store บน Lazada แล้วก็ Shopee เลยเขามีขายในไทยแล้วยังไงก็ไปจัดกันได้นะคะและถ้าชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ